สำหรับ EP นี้จะเป็นการขึ้นรูปลำตัวเครื่องบินโดยผมได้แบ่งวิดีโอเป็น4วิดีโอย่อยวิดีโอนี้จะเป็นการสเก็ตโปรไฟล์ด้านข้างของเครื่องบินขอเชิญรับชมครับเริ่มต้นผมจะแสดงเพลงทั้งหมดก่อนนะครับจากนั้นเลือกระนาบด้านข้างและคำสั่งสเก็ตกดสเปซบาร์เพื่อเลือกวิวเริ่มสเก็ตโดยใช้กล้องสั่งลายสเก็ตไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะใส่ค่าทีหลังส่วนที่เป็นเส้นโค้งเราจะมาสเก็ตทีหลังก็เริ่มให้ dimension เลยครับจากระนาบด้านหน้าถึงสุดนี้13,000 มิลลิเมตรให้ใส่ค่าตามกลุ่มไปเลยนะครับให้สังเกตอย่างหนึ่งคือเส้นที่เราให้ค่า dimension ครบแล้วมันจะกลายเป็นเส้นสีดำนะครับต่อมาเส้นมาให้ระยะของเส้นข้างล่างแล้วกัน
สังเกตว่าถ้าเราใส่ค่า dimension ครบแล้วเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้น fully defined นะครับ ถ้าเส้นไหนที่ยังไม่ครบใส่ dimension ไม่ครบมันจะยังเป็นเส้นสีฟ้าอยู่ต่อมาเราจะมาเพิ่มเส้นในส่วนที่เป็นส่วนโค้งของตัวเครื่องบินบ้างนะครับเริ่มจากด้านหลังก่อนให้เลือกที่ supply คลิกจุดแรกจุดที่2ตอนนี้ผมจะปรับเราจะให้ความสัมพันธ์เส้นนี้กับเส้นนี้กันนะครับให้เรากด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกทั้งสองเส้นให้คลิกเลือก equal curvature นะครับส่วน2เส้นนี้เราจะให้เป็นความสัมพันธ์เป็น tangent นะครับใส่ค่าตามปกไปเรื่อยๆนะครับเส้นไป1เส้นนะครับเส้นต่อมาเราจะใส่ตรงเลือกที่ supply เหมือนเดิมครับที่จุดแรกจุดที่2คลิกขวา select ความสัมพันธ์ตรงนี้เราจะกำหนดให้เป็น equal curvature นะครับตรงนี้ก็เช่นเดียวกันกด Ctrl ค้างไว้นะครับเลือกทั้ง2เส้นใส่ค่าครับ5,900กดซูมครับกดปุ่ม F บนคีย์บอร์ดได้ส่วนท้ายของเครื่องบินก็เสร็จไปแล้วนะครับเรามาทำส่วนหน้าของเครื่องบินกันบ้างผมจะเริ่มด้วย
ส่วนโค้งนี้ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับเลือกสปลายเลือกจุด2 จุดถ้ามันไม่สแนปกันนะครับให้ลองเลือกจุดทั้ง2 จุดใหม่กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็เลือกที่ Merge Point นะครับให้ความสัมพันธ์ครับกด Ctrl ค้างไว้เลือกเส้น2 เส้นให้เป็น equal curvature เหมือนเดิมส่วนฝั่งนี้ให้2 เส้นนี้สัมพันธ์แบบ tangent กันนะครับสมมติว่าผมพอใจแล้วนะครับในส่วนโค้งด้านล่างก็ทำเช่นเดียวกันครับเลือก Spline คลิกจุด2 จุดตัวนี้ handle ตัวนี้ผมจะให้มันมีความสัมพันธ์แบบvertical นะครับก็ส่วน2 เส้นนี้ผมให้เป็นเหมือนเดิม equal curvature ใส่ค่าครับเหลือเส้นสุดท้ายแล้วนะครับกด Ctrl ค้างไว้เลือก2 เส้นให้ความสัมพันธ์แบบ tangent นะครับส่วนฝั่งนี้เราจะให้เส้น handle เนี่ยเป็น vertical ไว้ใส่ animation ไปครับสมมติว่าตอนนี้ผมพอใจกับเส้นเคิร์ฟที่ว่าเราได้วาดไปนะครับก็จะได้เส้นโปรไฟล์ด้านข้างของเครื่องบินแล้วนะครับคลิกขวาคลิก exit sketch ออกไปหรือกดปุ่ม D ก็ได้นะครับก็จะได้เส้นโปรไฟล์ด้านข้างของเครื่องบินเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์สเก็ต
ดับเบิลคลิกช้าๆ2 ครั้งในที่นี้เราจะตั้งชื่อว่าโปรไฟล์ด้านข้างโปรไฟล์ด้านข้างทั่วไปแล้วกันนะครับจากนั้นอย่าลืมเซฟเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ